สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังสือ Success Secret of Sherlock Holmes ครับเคยทำไปแล้วเมื่อนานแล้วครับ2 EP เนาะท่านใดยังไม่เคยชมเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้นะครับว่ามันคือคลิปไหนอะไรยังไงเนาะแต่ท่านใดที่ไม่อยากย้อนกลับไปชมนะครับแล้วอยากรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับเล่มนี้เดี๋ยวผมจะอ่านบทนำให้ฟังก่อนนะครับถ้าไม่อยากฟังตรงบทนำก็สามารถกดกอคลิปไปช่วงกลางรหัสของคดีได้เลยนะครับเกี่ยวกับเชอร์ล็อกโฮมอะไรแง่คิดต่างๆอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าอยากได้อรรถรสเพิ่มขึ้นก็ฟังบทนำนิดนึงได้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเหตุใดเราจึงนำตัวละครในนวนิยายซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเราด้วยนะครับดูเหมือนว่าการเริ่มแต่งหนังสือที่มีชื่อว่ารหัสลับสู่ความสำเร็จแบบเชอร์ล็อกโฮมจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้แต่ขอให้คุณลองเปิดใจมองก่อนนะครับผู้อ่านหลายท่านที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ก็คงจะรู้สึกกังขาเช่นเดียวกันไม่แปลกที่คุณรู้สึกเช่นนี้แต่ในที่สุดเชอร์ล็อกโฮมจะทำให้คุณเชื่อมั่นได้อย่างแน่นอนครับดูเหมือนว่ามุมมองและแนวความคิดของหนังสือเล่มนี้จะดูไร้สาระเพราะการอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสมบัติตัวละครสมมุติที่เป็นนักสืบชาวอังกฤษผู้ที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่19นั้นจะมาสอนเราได้ยังไงครับท่านผู้ชมคำตอบในเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างยิ่งยวดครับกับการกำเนิดเนาะของเชอร์ล็อกโฮมส์ครับก็คือคนที่ให้กำเนิดชื่อว่าเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยครับมีชีวิตอยู่ระหว่างปีคศ1859ถึง1930ครับซึ่งเป็นอัจฉริยะบุคคลไม่ว่าจะประเมินจากด้านใดก็ตามดอยเกิดมาในครอบครัวใหญ่ซึ่งเป็นตระกูลศิลปินเก่าแก่เขาจึงไม่เพียงแต่สร้างตัวละครทางวรรณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเท่านั้นหากแต่ยังปฏิวัติรูปแบบของวรรณกรรมแนวลึกลับเพียงลำพังด้วยการเริ่มใช้โครงเรื่องที่ซับซ้อนจนทำให้ผู้อ่านซึ่งแม้แต่กลุ่มที่มีการศึกษาสูงยังต้องรู้สึกฉงนสนเท่มาแล้วครับโคนันดอยเนี่ยได้เปลี่ยนนวนิยายสืบสวนตามกรอบเดิมซึ่งคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ครับให้มีกลไกทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูงซึ่งจะค่อยๆคลี่คลายออกมาอย่างเที่ยงตรงแม่นยำราวกับกลไกของนาฬิกาครับเขายังผลิตงานมากมายนะครับนอกจากเรื่องสั้นจำนวนกว่า56เรื่องนวนิยายจำนวน4เรื่องเกี่ยวกับเชอร์ล็อกโฮมส์และโคนันดอยยังเขียนนวนิยายบันเทิงคดีนะครับรวมเล่มหลากหลายประเภทเยอะแยะมากมายอีก35เรื่องครับตั้งแต่นวนิยายวิทยาศาสตร์เลื่อยมาจนถึงเหนือธรรมชาติสารคดีครับรวมทั้งประวัติศาสตร์ของสงครามโบเออร์ที่อุบัติเหตุในแอฟริกาใต้ด้วยครับโคนันดอยเนี่ยเป็นมากกว่านักเขียนครับเขาเป็นปราชญ์ที่มีพลังมีลักษณะเฉพาะตัวและความกระหายใคร่รู้ของเขาก็ไม่มีขีดจำกัดเขาได้เป็นแพทย์ครับจากการฝึกอบรมและต่อมาก็ได้เป็นแพทย์ในช่วงปลายศตวรรษที่19ครับเขาชอบการประจนภัยนะครับสมัยยังหนุ่มเขาได้โดยสารไปกับเรือล่าปลาวาฬแห่งขั้วโลกเหนือนาน6เดือนครับและเกือบจะจมน้ำตายในทะเลหนาวเย็นนะครับที่บริเวณแถบขั้วโลกเหนือนั่นเองครับในปีคศ1894ครับเขาฝึกเล่นสกีด้วยตนเองและเข้าร่วมการเดินทางด้วยสกีผ่านเทือกเขาเอลฟ์ครับเป็นครั้งแรกครับในช่วงชีวิตต่อมาของเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเจตนิยมและภพที่เรามองไม่เห็นครับเขาได้กลายเป็นสมาชิกกลุ่มนักล่าผีอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นกลุ่มแรกๆของโลกด้วยครับการใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติถึงแม้จะได้ผลลัพธ์ที่หลากหลายก็ตามนะครับเขายังได้เคยลองทำงานเป็นนักสืบในชีวิตจริงด้วยครับโดยเข้าสืบสวนคดีหรือเป็นแบบคดีง่ายๆไม่ได้เยอะอะไรแค่นี้ก็ประมาณคดี2คดีแค่นี้ครับที่มีการตัดสินลงโทษผิดคนครับผิดคนจนทำแบบช่วยชาย2คนไม่ให้โทษประหารชีวิตได้ครับความพยายามในการทำคดีของเขาได้เปิดโปงจุดอ่อนของระบบกฎหมายอาญาของอังกฤษอันมีส่วนก่อให้เกิดการตั้งศาลอุทธรณ์แผนกคดีอาญาในช่วงต้นศตวรรษที่20ครับซึ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเชอร์ล็อกโฮมส์อย่างไรที่พูดมาทั้งหมดใช่ไหมครับสำคัญยิ่งไปกว่านั้นมันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของคุณหรือผมหรือท่านผู้ฟังอย่างไรใช่ไหมคำตอบคือโคนันดอยได้ใส่อัจฉริยภาพของตัวเองนะครับและความปราดเปรื่องของบรรดาผู้คนที่อยู่รอบตัวของตัวเองนะครับลงไปในตัวละครโฮมครับมันจึงเป็นการสร้างตัวละครเอกที่มีความยิ่งใหญ่เหนือคนต้นแบบทั้งหมดรวมกันครับยิ่งกว่านั้นเรื่องราวของโฮมยังมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องธรรมดาเกี่ยวกับนักสืบคนหนึ่งครับแต่เราสามารถพิจารณาบทที่ดีที่สุดเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์ได้2ระดับในเวลาเดียวกันดังนี้ครับคุณอาจเลือกอ่านแรงพยาบาทอันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการประจนภัยที่ก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินเพื่อฆ่าเวลาหรือคุณอาจจะไม่ได้อ่านเรื่องนี้เพื่อความบันเทิงเลยก็ได้ครับหากแต่อ่านเพื่อศึกษาคุณสมบัติของอัจฉริยะบุคคลก็ได้ครับเลือกเลยครับได้หมดประหนึ่งเป็นหนังสือคู่มือช่วยเหลือตนจากสมัยวิกตอเรียที่อธิบายว่า
คุณจะสร้างความเชี่ยวชาญในสาขาความรู้ที่คุณเลือกและจะทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อย่างไรครับซึ่งได้ถูกแสดงเอาไว้เป็นขั้นตอนที่โคนันดอยเนี่ยไม่ได้แค่แต่งเรื่องราวแนวรหัสคดียอดเยี่ยมขึ้นมาเท่านั้นนะครับเขายังแฝงในลับบางอย่างและบางครั้งก็ไม่ลับด้วยนะในการสอนเราเกี่ยวกับปรัชญาและรูปแบบความคิดของเรานะครับโดยใส่เอาไว้ในเรื่องราวในเกี่ยวกับรหัสลับของเขานั่นแหละครับดังที่เขาได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคำถามที่ว่าโคนันดอยจงใจใส่องค์ประกอบเหล่านี้เข้าไปในเรื่องแต่งของเขาเนี่ยหรือว่าองค์ประกอบเหล่านั้นหลั่งไหลจากจิตใต้สำนึกของเขาไปอยู่บนกระดาษของหนังสือโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับจะเป็นเช่นไรนั้นเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้นะครับอย่างไรก็ตามในอันลึกลับเหล่านี้มีอยู่อย่างแน่นอนครับและกำลังรอคอยการค้นพบหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณพบในลับสำคัญนะครับและจะทำให้คุณเชื่อได้ว่าหลักแห่งความสำเร็จของโคนันดอยยังคงมีความสลักสำคัญและทันสมัยอยู่จนทุกวันนี้ครับแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า1ศตวรรษแล้วก็ตามครับเราควรลืมภาพลักษณะเดิมๆของเชอร์ล็อกโฮมไปเป็นการชั่วคราวนะครับที่ว่าเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงรักผจญภัยอันเป็นคุณสมบัติที่วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ทุกคนย่อมต้องมีครับแต่เราควรลองพิจารณาเขาในแง่มุมที่ต่างออกไปประหนึ่งว่าเขาเป็นงานผ้าคุณภาพที่ประกอบด้วยเศษผ้าหลากหลายสีเย็บต่อกันครับหรือจะให้ดีเราควรพิจารณาให้เขาเนี่ยเป็นร่างอวตารซึ่งได้รวบรวมเอาคุณลักษณะเด่นของผู้ประพันธ์เองเนี่ยรวมทั้งหมู่มิตรสหายและคนรู้จักที่มีความสามารถของเขาเอาไว้นะครับโคนันดอยมีบทบาทอยู่ในสังคมชนชั้นสูงของอังกฤษนะครับเนื่องด้วยว่าเขาเป็นชายผู้ได้รับการศึกษาสูงครับนี่คืออย่างแรกเลยเขาจึงได้คบหาสมาคมกับบรรดาปราชญ์คนสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นครับเมื่อถึงเวลาที่ดอยจะสร้างสรรค์ตัวละครที่เป็นตัวเอกในงานวรรณกรรมเชิงสืบสวนสอบสวนของตนเขาย่อมอดไม่ได้ที่จะหยิบยืมเอาลักษณะพิเศษของแต่ละคนอะไรแบบนี้ครับอย่างบรรดาคนที่เขารู้จักผนวกเข้ากับลักษณะและบุคลิกภาพส่วนตัวอะไรแบบนี้เพราะหากคุณขอให้ผู้ที่เป็นแบบอัจฉริยะบุคคลเขียนเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่างานเขียนของเขาจะมีสาระแนวคิดจูเลียไทร์คงไม่สามารถเจตนาทำอาหารรสชาติแย่เพื่อหาเลี้ยงชีพของตนและนักกีฬาที่มีพรสวรรค์อย่างไมเคิลจอร์แดนย่อมไม่สามารถจงใจเล่นบาสเกตบอลให้ห่วยได้ผู้ที่มีความเป็นเลิศไม่อาจเป็นอะไรอื่นได้นอกจากผู้ที่มีความเป็นเลิศนี่คือเหตุผลว่าเหตุผลใดเราจึงควรศึกษาเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมให้ถ่องแท้ครับก็เพราะโฮมเป็นตัวละครในเรื่องแต่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการนำเรื่องราวของคนที่มีชีวิตอยู่จริงครับมาประกอบรวมกันดังนั้นสิ่งที่ตัวละครผู้นี้ทำจึงเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้จริงครับผมหมายความอย่างนั้นจริงๆหากคุณต้องทำการสิ่งใดก็ตามให้สำเร็จลุล่วงไปได้แล้วก็คุณต้องจำแนกแยกแยะเรื่องนั้นออกเป็นส่วนๆเสียก่อนครับดังเช่นในหนังสือเรื่องรหัสลับสู่ความสำเร็จแบบเชอร์ล็อกโฮมเราต้องชำแหละหลักการของโฮมด้วยวิธีแบบนายช่างสักคนนะครับหรือว่าแยกส่วนรถรุ่นเก่าที่แปลงให้มันเป็นรถซิ่งสักคันหนึ่งเลยและลงมือกระทำอย่างระมัดระวังและด้วยความเอาใจใส่อย่างยิ่งยวดครับต้องใช้พรสวรรค์เป็นอย่างมากและการทำงานอย่างหนักในการประกอบชิ้นส่วนเหล่านั้นเข้าด้วยกันนะครับในระหว่างนั้นเองเราจะได้ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเชอร์ล็อกโฮมไปอย่างสิ้นเชิงเท่านั้นทั้งยังมอบอาวุธชุดใหม่เอี่ยมในการใช้เพื่อแก้ปัญหาและกำจัดอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณได้อีกด้วยครับจงเตรียมพร้อมที่จะทิ้งความเชื่อเก่าๆในตัวยอดนักสืบผู้นี้รวมทั้งความเชื่อเดิมเกี่ยวกับความสำเร็จด้วยทีนี้เราลองมาแย้มดูนิดๆครับตัวอย่างจากหนังสือคร่าวๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาจริงนะครับเชอร์ล็อกโฮมมีตัวตนอยู่จริงอำนาจวิเศษของโฮมบางอย่างเช่นความสามารถในการคาดเดารูปพรรณสันฐานของบุคคลและวิเคราะห์ชีวประวัติของผู้นั้นอย่างครบถ้วนถ้าใครเคยดูภาพยนตร์ใช่ไหมครับเชอร์ล็อกโฮมก็เห็นคนก็จะพูดได้เลยอธิบายได้เลยใช่ไหมเขาใช้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นมาแต่อย่างใดครับระหว่างที่โคนันดอยยังเป็นนักศึกษาวิชาแพทยศาสตร์อยู่นั้นเขาเคยเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่มักทำให้นักศึกษาต้องรู้สึกประหลาดใจอยู่เนืองๆครับด้วยการใช้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และการใช้เหตุผลเชิงอนุมานที่น่าทึ่งเช่นเมื่อคนไข้นะครับที่ไม่เคยรู้จักอาจารย์แพทย์คนนี้เลยนะครับที่เป็นอาจารย์ของโคนันดอยเนาะอาจารย์ซึ่งไม่เคยมีความรู้ใดๆเกี่ยวกับบุคคลนั้นนะครับกับใช้เวลาเพียงแค่อึดใจเดียวในการเปิดเผยข้อมูลว่าชายคนเดินเข้ามาอะไรเงี้ยที่เป็นคนไข้อะครับที่เดินเข้ามาเนี่ยมาจากไหนทำอาชีพอะไรมีประวัติโรคประจำตัวอย่างไรเป็นต้นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ในหัวข้อรหัสลับที่4ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ
ดอยไม่เคยลืมพฤติการเหล่านี้และเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องสร้างเชอร์ล็อกโฮมส์ขึ้นมาเขาจึงสร้างฝาแฝดของอาจารย์ผู้นี้ขึ้นมาครับอันที่เป็นข่าวดีสำหรับทั้งคุณและผมเลยทั้งท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ผมด้วยเนาะพอนั่นพิสูจน์แล้วว่าพรสวรรค์ของโฮมไม่ใช่เรื่องที่เหนือจริงหรือเป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมที่กำลังนั่งฟังผมอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าบางครั้งเราก็อาจจะทำแบบนั้นเหมือนกันหรือบางทีเราเจอคนรอบๆตัวเราทำแบบนั้นเหมือนกันนะหากเราเลือกที่จะทุ่มเททำงานเหนื่อยและหนักก่อนในตอนแรกเราก็อาจจะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันกับโฮมนะครับเราสามารถนำหลักการสืบสวนที่ปรากฏในเรื่องเชอร์ล็อกโฮมมาปรับใช้กับศาสตร์เกือบทุกแขนงได้อย่างง่ายดายครับโคนันดอยเนี่ยได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างมากจากคุณูปการที่มีต่อการพัฒนาอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับบรรดาเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายทั่วโลกต่างรู้สึกทึ่งต่อเทคนิคหลากหลายที่เชอร์ล็อกโฮมส์ใช้ในเรื่องครับพวกเขานำเรื่องเทคนิคหลายอย่างไปปรับใช้ในงานพิทักษ์สันติราษฎร์ของตนครับทั้งโคนันดอยไม่เคยเข้ารับการฝึกเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายอะไรแบบนี้ไม่ได้รับการฝึกแบบเป็นทางการแต่อย่างใดเลยนะครับเขาแค่ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์และหลักคิดวิเคราะห์วินิจฉัยที่เขาเคยได้เรียนรู้นะครับในโรงเรียนจากการแพทย์เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของอาชญากรด้วยวิธีการเดียวกันเราควรศึกษาและพิจารณาเทคนิคครับและวิธีของโฮมอะไรเงี้ยที่เขาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมอะไรเงี้ยครับและใช้มันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการเลือกอาชีพการต่อสู้กับความยากลำบากในการทำธุรกิจหรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับหรืออาจเป็นความพยายามหาเงินเลี้ยงชีพด้วยการทำสิ่งที่คุณรักหลักการเหล่านี้ไม่มีวันตกยุคครับและสามารถนำมาใช้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่บ้านนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นศัลยแพทย์นะครับหรือเป็นใครสักคนที่รักการอ่านวรรณกรรมแนวสืบสวนสอบสวนก็ตามครับใครก็ได้หลักการหลายข้อใช้ได้จริงในทันทีครับในการเปลี่ยนทัศนคติของตัวบุคคลเองให้มีความเป็นโฮมมากขึ้นระหว่างไขว่คว้าหาความสำเร็จนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกรอกแบบประเมินบุคลิกภาพที่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับไม่ต้องอ่านกองตำราหนาที่ว่าด้วยเรื่องการพัฒนาตัวเองแต่อย่างใดให้เยอะมากนะครับอันที่จริงคุณสมบัติประจำตัวของโฮมหลายคุณสมบัติเช่นความใส่ใจในรายละเอียดปลีกย่อยความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแรงกล้าการเพ่งความคิดได้ราวกับแสงเลเซอร์ที่เข้มข้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ได้ครับไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดหรือมีระดับการศึกษาใดก็ตามซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นในไม่ช้าเนื้อหาแต่ละบทได้นำวิธีการต่างๆที่คุณใช้ในการปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความเคยชินเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จให้จงได้ครับหลักการของโฮมไม่มีวันล้าสมัยอันเป็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ลงไปในงานเขียนของเขาโคนันดอยอาจใส่หลักการสู่ความสำเร็จอันเป็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ลงไปในงานเขียนของเขาแต่เขาไม่ใช่คนคิดค้นหลักการนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนคนจำนวนนับไม่ถ้วนได้นำหลักฐานหรือนำหลักการสู่ความสำเร็จเนี่ยไปปรับใช้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนพวกเขานำเรื่องราวแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของตนมาเล่าสู่กันฟังใช่ไหมครับทั้งที่หลายคนในจำนวนนั้นเนี่ยอาจไม่เคยอ่านหนังสือย่อหนังสือเลยสักครั้งผลงานชิ้นเอกของโคนันดอยคือการจับหลักการสู่ความสำเร็จเหล่านี้มารวมกันเอาไว้ในที่เดียวนั่นคือเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์และยังปล่อยให้ตัวละครของเขาได้สำแดงศักยภาพออกมาในโลกหนังสือได้ทีเนี้ยก่อนจะเข้ารหัสหรือข้อคิดต่างๆนะครับบทนำยังไม่จบนะท่านผู้ชมวิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ครับอีกนิดเดียวจะจบแล้วสิ่งสำคัญที่สุดต้องกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยคือในการอ่านหนังสือเล่มนี้ให้เข้าใจหรือให้สนุกครับคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเชอร์ล็อกโฮมมาก่อนแม้คุณไม่เคยอ่านคดีของโฮมมาเลยแม้แต่คดีเดียวก็ได้ครับคุณก็สามารถเข้าใจและตามความคิดของหนังสือเล่มนี้ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับเพราะในแต่ละบทบาทมีการอ้างอิงคำพูดจากหนังสือมากมายรวมทั้งยังย่อของโครงเรื่องจากตอนที่เกี่ยวข้องหากว่าสักวันหนึ่งคุณเกิดอยากจะแบบอ่านเชอร์ล็อกโฮมส์เต็มๆขึ้นมาใช่ไหมซึ่งผมก็หวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจเช่นนั้นนะครับหนังสือเล่มนี้เปิดเผยการไขปัญหาของคดีเพียงไม่กี่คดีครับดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกังวลไปในระหว่างที่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับโคนันดอยและบรรดาผู้มีอิทธิพลต่อผลงานของเขารวมทั้งเกี่ยวกับสถานการณ์โดยทั่วไปของประเทศอังกฤษในยุควิกตอเรียครับขอให้คุณนึกเสียว่าหนังสือรหัสลับสู่ความสำเร็จแบบเชอร์ล็อกโฮมส์เล่มนี้เป็นแผนกลยุทธ์สู่ความสำเร็จที่ผสมผสานเรื่องราวปริศนาประวัติศาสตร์และชีวบุคคลเข้าไปด้วยกันครับหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยบทสั้นๆที่มีขนาดความยาวตั้งแต่ไม่กี่ย่อหน้าจนไปถึงความยาวจำนวน5-6 หน้าครับหนังสือได้รับการออกแบบมาสำหรับผ
ผู้อ่านหลากหลายประเภทครับคุณอาจอ่านตั้งแต่หน้าแรกไปจนหน้าสุดท้ายแต่หากว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นนักสืบเพื่อค้นข้อมูลเฉพาะส่วนตัวเลยนะครับเชิญข้ามบางบทได้เลยและเลือกอ่านเฉพาะบทที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจที่สุดก่อนได้ครับเพราะเนื้อหาแต่ละบทในหนังสือเล่มนี้เกือบทั้งหมดครับต่างจบลงในบทนั้นๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเลือกฟังบทไหนก็จะเข้าใจบทนั้นเสมอไม่จำเป็นต้องอ่านตั้งแต่ต้นหรือฟังตั้งแต่ต้นนะครับความฉลาดหลักแหลมของโคนันดอยคือการที่เขาได้ตระหนักว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ความชำนาญในทักษะใดซึ่งอยู่ไกลตัวและไม่ต้องตามหาความรู้อันลึกลับที่ได้มาโดยยากแต่อย่างใดหนทางสู่ความสำเร็จล้วนแล้วแต่อยู่รอบๆตัวเราแค่ต้องเรียนรู้วิธีหามันให้พบเท่านั้นเองนะครับทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาจริงๆกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรเนาะทีนี้ผมจะพูดต่อจากเมื่อ2 EP ที่ผมเคยทำมาต้องนานแล้วนะครับท่านผู้ชมจะฟัง EP นี้จบแล้วค่อยไปฟัง EP ก่อนหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะไม่ว่าจะฟังบทไหนมันก็เป็นข้อคิดและจบของบทนั้นมันไม่ได้มีความเชื่อมโยงต่อกันอะไรขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อได้เลยนะครับรหัสลับที่7ครับผมยินดีที่จะฟังรายละเอียดทั้งหมดครับผมยินดีที่จะฟังรายละเอียดทั้งหมดไม่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องหรือไม่เกี่ยวก็ตามครับในฐานะผู้ที่เคยประกอบอาชีพแพทย์มาหลายปีครับรวมทั้งเคยอยู่ในชุมชนแออัดของเมืองเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเขียนหนังสืออีกครั้งอาร์เธอร์ โคนันดอยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการวินิจฉัยที่เที่ยงตรงแม่นยำครับเขารู้ว่าการพิจารณาหาสาเหตุของโรคนั้นต้องซักประวัติคนไข้เพื่อให้ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดเสียก่อนนั่นหมายถึงการซักไซไล่เรียงเพื่อหารายละเอียดบางอย่างครับซึ่งบางครั้งคนไข้ก็ไม่เต็มใจจะเปิดเผยนักแต่เขาก็ยังสนใจในองค์ประกอบภายนอกซึ่งไม่น่ามีความเกี่ยวข้องใดๆเลยครับเช่นผดผื่นการไอเบาๆหรือการรู้สึกว่ามีอาหารรสชาติแปลกทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไข้อาจไม่นึกถึงว่าต้องเล่าหมอจึงต้องซักถามครับเขารู้ว่าการซักถามสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งน่าเบื่อบ่อยครั้งรายละเอียดที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายกับเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอาการเจ็บป่วยโดยตรงซะงั้นครับและเป็นกุญแจสำคัญในการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมด้วยครับดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เชอร์ล็อกโฮมส์จะมีทัศนคติคล้ายคลึงกันในเรื่องความสำคัญของข้อมูลรายละเอียดครับเขาต้องการข้อมูลทั้งหมดทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่เลวครับและที่น่ากลัวโดยไม่สนใจว่าลูกค้าของเขาจะคิดว่าเรื่องเหล่านี้มีความสำคัญหรือไม่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตอนลูกค้ามาขอร้องให้โฮมช่วยไขคดีให้หน่อยได้ไหมคุณโฮมอะไรแบบเนี้ยโฮมเนี่ยก็จะนั่งฟังครับและให้ลูกค้าเล่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะสำคัญหรือไม่สำคัญดีหรือเลวหรือชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ตามคุณต้องเล่ามาให้หมดอะนะครับและในเรื่องสั้นตอนคฤหาสน์อุบาทโฮมก็ต้องการข้อมูลอย่างละเอียดยิบเพื่อสะสางคดีที่มีความยุ่งยากซับซ้อนที่สุดคดีหนึ่งให้ได้ลูกค้าของเขาที่ชื่อไวโอเลตฮันเตอร์ครับเป็นหญิงสาวที่ได้รับการว่าจ้างให้เป็นครูอนุบาลประจำคฤหาสน์ประหลาดที่มีชื่อว่าคอปเปอร์บีชซึ่งตั้งอยู่ในชนบทเจ้าของคฤหาสน์เสนอค่าจ้างอย่างงามให้แก่เธอแต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องตัดผมสั้นสวมชุดสีฟ้าเข้มและในทุกค่ำคืนเธอต้องมานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นโดยต้องนั่งหันหลังให้กับหน้าต่างบานใหญ่เท่านั้นยังไม่พอเด็กที่เธอต้องดูแลยังร้ายกาจถึงขั้นจับสัตว์ตัวเล็กๆตัวน้อยมาทรมานได้และเธอก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ย่างกายเข้าไปในอีกปีกฝั่งหนึ่งแบบอีกฝั่งหนึ่งของคฤหาสน์ครับเธอมาพบโฮมและเล่าเรื่องราวเมื่อกี้จากนั้นก็หยุดอยู่คู่นึงครับและกล่าวรายละเอียดที่แบบเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่โฮมบอกว่าผมยินดีที่จะรับฟังครับรายละเอียดทั้งหมดนั้นไม่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องหรือไม่เกี่ยวผมจะฟังประโยคข้างต้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและเป็นสิ่งที่นักแก้ปัญหามืออาชีพเท่านั้นจะคิดออกมาได้คนอันดอยและรวมถึงโฮมด้วยนะครับรู้ความสำคัญของเรื่องนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่จะช่วยประมวลเหตุการณ์จริงที่เกิดอยู่ในขณะนั้นได้ครับสิ่งสำคัญคือต้องระงับความรู้สึกไม่เชื่อหรือการใช้วิจารณญาณเอาไว้ครับและการเก็บข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จงถามทุกเรื่องครับไม่แน่ว่าข้อมูลที่ดูเหมือนไม่มีความเกี่ยวข้องอาจกลายเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดภายหลังก็ได้ครับนี่เป็นวิธีการทำงานที่ผู้บังคับบัญชากฎหมายต้องเรียนรู้ให้ได้ตั้งแต่ขั้นต้นครับขั้นตอนแรกคือรวบรวมข้อมูลให้ได้ทั้งหมดไม่ใช่แค่ข้อมูลที่น่าสนใจหรือตื่นเต้นเท่านั้นคีย์อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกคือต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เราสนใจครับเจ้าพนักงานย่อมไม่พูดว่ากรุณาเล่าเรื่องเฉพาะข้อมูลที่สำคัญให้ผมฟังนะครับ
เพราะนั่นจะเป็นการบังคับบรรดาพยานประเมินความสำคัญของเรื่องราวและเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าเอาเองครับพวกเขาอาจไม่กล้าออกความเห็นและละเว้นปมสำคัญไปเพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญตามความรู้สึกของพวกเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องเล่าทั้งหมดครับในตอนท้ายของเรื่องความใส่ใจรายละเอียดของครูที่กำลังหวาดกลัวกลับเป็นประโยชน์ต่อมิสฮันเตอร์เองมากนะครับโฮมไขปริศนาได้สำเร็จในตอนท้ายโดยใช้คำให้การของเธอเหตุที่เธอได้รับการว่าจ้างมาเป็นครูประจำบ้านเพราะเธอมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับบุตรสาวของเจ้าของคฤหาสน์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับมรดกก้อนโตจากมารดาที่เสียชีวิตไปแล้วครับบิดาของเธอเรียกเอาเงินจากเธอแต่เมื่อเธอปฏิเสธเขาจึงจับเธอขังเอาไว้ทางปีกด้านขวาหนึ่งของตัวอาคารครับมิสฮันเตอร์ถูกจ้างมาให้นั่งอยู่ตรงหน้าต่างครับจำได้ไหมเพื่อที่คนรักของบุตรสาวของเขาซึ่งมองเข้ามาจากถนนจะได้เห็นและคิดว่าเธอคือหญิงคู่มั่นของเขาเป็นพ่อโฮมกระตุ้นให้เธอเล่าเรื่องทุกอย่างจนหมดเปลือกเธอจึงให้รายละเอียดทุกอย่างที่เขาจำเป็นต้องใช้ในการไขคดีรวมทั้งรายละเอียดบางอย่างที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องนี้ซึ่งเขาเนี่ยก็แค่ไม่ได้ให้ความสนใจมันเท่านั้นครับแต่หากเธอตัดข้อมูลรายละเอียดไปเพียงแม้เรื่องเดียวนิดเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดการแบบผมต้องสีนั้นผมต้องสั้นเท่านั้นคำสั่งให้เธอนั่งอยู่หน้าต่างอะไรแบบเนี้ยโฮมก็คงจะไม่มีทางสะสางคดีนี้จนสำเร็จลุล่วงได้เป็นแน่หากข้อมูลแต่ละข้อมูลเนี่ยอยู่กันอย่างแยกส่วนกันแล้วก็คงจะทำให้เข้าใจภาพรวมได้ยากครับแต่หากได้ข้อมูลเหล่านั้นมาประกอบเข้าด้วยกันน่ะเราจะปฏิปต่อเรื่องราวได้ในที่สุดหากคุณกำลังพยายามแก้ปัญหาใหญ่อยู่ครับให้คิดถึงเรื่องปริมาณเอาไว้ก่อนเรื่องคุณภาพครับให้ค้นหาข้อมูลที่คุณมีอยู่ทั้งหมดเยอะๆเลยครับแม้ว่ามันจะเป็นรายละเอียดที่น่าเบื่ออย่าหลบเลี่ยงที่จะค้นพบความจริงบางอย่างครับจงสูดลมหายใจลึกๆเข้าปอดแล้วกั้นใจถามคำถามที่น่าลำบากใจออกไปเมื่อคุณได้ข้อมูลทุกอย่างมาแล้วจึงจะสามารถเริ่มแยกแยะสิ่งมีค่าและสิ่งไม่มีค่าหรือแยกข้อมูลที่มีประโยชน์ออกมาจากข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ได้นั่นเองขั้นตอนที่2มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะต้องใช้เวลาและความใส่ใจอย่างลึกซึ้งดังที่โฮมได้กล่าวเอาไว้ในการผจญภัยครั้งหนึ่งของเขาจากเรื่องจดหมายนัดพบกล่าวไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในศิลปะแห่งการสืบสวนนั้นได้แก่ความสามารถที่จะพึงสำเนียกข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าอันไหนเป็นประเด็นย่อยและอันไหนเป็นประเด็นสำคัญเสียก่อนถ้ามิฉะนั้นแล้วความพยายามและความเข้าใจความเอาใจใส่ของท่านคุมกันไม่ติดแทนที่จะทำให้เกิดสมาธิขอให้มองปัญหาว่าไม่ว่าจะใหญ่สักเพียงใดนั้นเป็นเพียงสถานที่เกิดอาชญากรรมเท่านั้นซึ่งหลักฐานและข้อมูลแวดล้อมทั้งปวงกำลังรอถูกค้นพบอยู่จงเริ่มแก้ปัญหาแต่ละเรื่องด้วยความใส่ใจระดับเดียวกับที่โฮมมีแล้วคุณจะรู้สึกตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ออกมารหัสลับที่8เรามาลองสงบใจพิจารณาฐานะของเราดูเรามาลองจับความจริงที่เรารู้เพียงเล็กน้อยให้มั่นสักหน่อยเผื่อเวลามีข้อเท็จจริงใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะเอามันสวมเข้าที่ได้สะดวกครับหากถึงความสุขุมภายใต้ภาวะความกดดันแล้วก็โคนันดอยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับเขาสามารถครองสติได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานครับในปีคศ1880ครับเมื่อเขามีอายุเพียง21ปีเขาได้ลงนามสัญญาเป็นแพทย์ประจำเรือล่าปลาวาฬในขั้วโลกเหนือระยะเวลา6 เดือนครับวันหนึ่งที่เขาออกล่าอยู่บนแพน้ำแข็งขนาดใหญ่ครับเขาลื่นล้มและตกลงไปในมหาสมุทรที่เย็นจัดนะครับเป็นแบบน้ำแข็งโดยไม่มีใครเห็นด้วยนะครับดังนั้นเขาจึงต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพียงลำพังครับขอบของแพน้ำแข็งเนี่ยลึกเกินกว่าเขาจะยึดจับได้ครับและเขาก็จมลงแล้วจมลงอีกนะครับในวินาทีสุดท้ายซึ่งภายหลังเขาได้เรียกว่าเป็นช่วงที่เขาเนี่ยเล่นชักเกย่อกับความเป็นความตายครับเขารีบคว้าหลังของแมวน้ำตัวใหญ่ที่เพิ่งถูกฆ่าตายนะครับเขาดึงตัวขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จโดยต้องถ่ายน้ำหนักให้ดีเพื่อที่จะไม่ดึงเอาแมวน้ำตัวนั้นลงน้ำไปพร้อมกับเขาด้วยความสงบสุขุมและไหวพริบปฏิภาณของเขาช่วยชีวิตเขาไว้กัปตันเรือจึงได้ตั้งสมญานามให้เขาว่านักดำน้ำที่ยิ่งใหญ่แห่งขั้วโลกเหนือครับโคนันดอยได้มอบลักษณะของนายแพทย์อย่างที่ตนมีให้แก่โฮมครับอันได้แก่ความมั่นคงทางอารมณ์ความหนักแน่นและแรงกระตุ้นจากภายในการก้าวเข้าหาปัญหาครับและแก้ไขโดยไม่คิดหนีปัญหาเข้าหาปัญหาครับอย่างไรก็ดีปัญหาแทรกซ้อนเป็นสิ่งที่แพทย์คนหนึ่งต้องประสบพบเจออยู่เนืองๆครับตลอดทั้งงานประพันธ์เรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์โคนันดอยได้แสดงให้เห็นถึงชาวปัญญาที่มีลักษณะเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่ตัดสินใจในชีวิตและความตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันครับ
หากคุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาใหญ่และไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไปนะครับจงรับฟังคำแนะนำของโฮมจากเรื่องตีนผีครับซึ่งยอดนักสืบทำคดีที่มีความซับซ้อนคดีหนึ่งครับและในขณะที่วัตสันกำลังพักอยู่ในคอนวอลครับโฮมได้รับการขอร้องให้ช่วยไขคดีที่ท้าทายกล่าวคือผู้หญิงหนึ่งนั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเก้าอี้ครับนั่งแบบนั่งนิ่งเลยในขณะที่พี่น้องผู้ชาย2 คนนั่งคนละข้างครับตะเบงเสียงหัวเราะและร้องเพลงกันยกใหญ่ไม่ได้สติราวกับคนแบบว่าวิกลจริตอะไรแบบนี้ครับไม่ทราบสาเหตุสีหน้าของพวกเขาแสดงความหวาดกลัวสุดขีดพวกเขาต่างไม่เคยมีปัญหาทางจิตแต่อย่างใดครับและเป็นพลเมืองที่ดีของเมืองนั้นครับชาวเมืองหลายคนต่างเชื่อมั่นว่าพวกเขาเป็นเหยื่อของอำนาจเหนือธรรมชาติบางอย่างหรือเปล่าโฮมเข้าทำการสืบสวนแต่ก็หาหลักฐานไม่ได้เลยแม้แต่น้อยครับเมื่อเขาเดินมาถึงทางตันครับคือหาวิธีไม่ได้แล้วจึงชักชวนวัตสันนะครับที่เป็นคู่หูของเขาเนาะให้ไปเดินตามหน้าผาเที่ยวหาลูกดอกหินโบราณครับมาทำไมเดินหน้าผาทีเนี้ยเรามาลองสงบใจพิจารณาฐานะของเราดูนะวัตสันกล่าวต่อในขณะที่เราเดินอยู่ด้วยกันตรงหน้าผาครับเรามาลองจับความจริงที่เรารู้เพียงเล็กน้อยให้มั่นสักหน่อยไหมเผื่อเวลามีข้อเท็จจริงใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยจะได้เอามันสวมไว้ที่แบบที่มันสะดวกครับจากนั้นโฮมจึงเริ่มดำเนินการเรียบเรียงหลักฐานใหม่ตามความเข้าใจของตนแต่เมื่อเขาประมวลความคิดเบื้องต้นเขาก็มองข้ามมันไปแล้วละทิ้งเรื่องนี้ไปก่อนครับมองข้ามไปแล้วเอาวางไว้ก่อนท่านผู้ชมในระหว่างนี้เราจะทิ้งเรื่องหนึ่งพลางจนกว่าจะได้หลักฐานที่แน่นอนยิ่งกว่านี้เสียก่อนครับเอาเวลาเช้านี้ที่เหลือเนี่ยไปหาความรู้เรื่องมนุษย์สมัยหินกันดีกว่ากล่าวอีกในหนึ่งก็คือเราจงไปล่าลูกดอกหินเพื่อให้เกิดความสนุกสนานผ่อนคลายก่อนวัตสันเนี่ยได้แต่รู้สึกทึ่งในเมื่อเวลาเหยียบ2 ชั่วโมงแล้วเขาได้พูดคุยกับเครื่องมือก่อนประวัติศาสตร์ลูกศรเศษเครื่องปั้นดินเผาเมื่อมีปัญหาครับข้องใจครับให้เราจงผ่อนคลายลองคิดทบทวนนัดพบเพื่อนทำตัวให้สดชื่นกระปี้กระเป๋าหรือที่หลายๆเล่มก็บอกปัญหาหรือไอเดียต่างๆเราชอบมาตอนดึกหรือตอนอาบน้ำท่านผู้ชมเพราะใจเรามันสบายครับแบบเนี้ยเราจะเห็นรูปแบบพฤติกรรมลักษณะนี้ปรากฏอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าในเรื่อง Sherlock Holmes ได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดก็จับข้อเท็จจริงที่สำคัญได้ครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำให้เรื่องกระจ่างได้ดีไปกว่าการเรียงลำดับข้อเท็จจริงให้อีกคนหนึ่งฟังแล้วก็ในเรื่องจอมบงการใจทมิฬครับเขาได้เตือนลูกค้าผู้หนึ่งซึ่งมาถึงและกำลังรู้สึกสับสนวุ่นวายในใจนะครับว่าโปรดจัดความคิดของท่านเสียใหม่แล้วเล่าให้ผมฟังถึงที่เกิดเหตุลำดับให้ใหม่นะครับลำดับให้ผมใหม่อะไรแบบนี้แม้แต่โฮมพบกับสถานการณ์ยุ่งยากครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็สามารถนำระเบียบมาสู่ความยุ่งเหยิงและใช้เหตุผลเผชิญกับอารมณ์ได้เขากล่าวกับวัตสันในนิยายเรื่องจัตวาลักษณ์ว่าเป็นความสำคัญเบื้องแรกที่จะต้องไม่ยอมให้ความวินิจฉัยเกิดความลำเอียงเพราะคุณสมบัติส่วนตัวสำหรับเขาเนี่ยเจ้าทุกข์แต่ละรายเป็นหน่วยหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งของตัวปัญหาเท่านั้นเองคุณสมบัติเกี่ยวกับอารมณ์เป็นปริปักษ์กับการทบทวนเหตุผลที่แจ่มชัดอย่างร้ายอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมโฮมจึงประสบความสำเร็จอย่างมากก็เพราะเขาไม่เคยกลัวที่จะยอมรับเมื่อตนรู้สึกจนปัญญาครับเขาไม่เคยพยายามแซงว่าตนรู้ว่าคดีนี่ยากจังเลยแบบเก่งแบบคือเขาพูดเขาคิดยังไงคิดไม่ออกถึงทางตันจนปัญญาเขาก็พูดอย่างนั้นออกมาครับเขาตระหนักถึงประโยชน์ของการหยุดพักการพิจารณาชั่วคราวครับคำพูดในตอนหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีปรากฏอยู่ในเรื่องสั้นสันนิบาตผมแดงครับในตอนนั้นเมื่อเขาต้องพบปริศนาที่ลึกลับซับซ้อนเป็นพิเศษเขาตอบว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องสูบยาจนถึง3 ก้องทีเดียวและต้องขอร้องอย่าพูดอะไรกับเขาสัก15 นาทีนะครับซึ่งอีกในหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งรบกวนขณะที่กำลังสูบยาราว1 ชั่วโมงและกำลังใช้ความคิดครับบ่อยครั้งที่โฮมปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเขามักใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งนั่งเล่นไวโอลินของตนนะครับเป็นการเติมพลังให้กับตัวเองและปล่อยใจให้จิตสำนึกของเขาเนี่ยทำงานพิจารณาไข้ควรรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคดีอันที่จริงโคนันดอยจงใจชี้ให้เห็นว่าโฮมให้ความสำคัญกับการผ่อนคลายครับไม่น้อยไปกว่าศาสตร์แห่งการสืบสวนเลยซึ่งล้วนแต่ส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จได้เห็นได้ว่าจากวัตสันได้บรรยายในตอนหนึ่งจากเรื่องสันนิบาตผมแดงเอาไว้ว่าในบุคลิกภาพวิเศษของเขาเนี่ยสำแดงออกมาอยู่เรื่อยๆข้าพเจ้าคิดอยู่เสมอว่าความละเอียดถี่ถ้วนความเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งของเขานั่นแหละคือปฏิกิริยาต่ออารมณ์อันสงบและลักษณะจิตใจในทางกวีที่ครอบงำเขาเป็นครั้งคราวครับไม่มีเวลาใดที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเป็นอย่างแข็งก้าวเท่าในเวลาที่เขานั่งจมอยู่กับเก้าอี้ครับในท่ามกลางความคิดที่ผุดขึ้นมาห่วงๆอะไรเงี้ยกับหนังสือตำราเก่าๆของเขาก็ใช้เวลาในการนั่งคิดอะไรแบบนี้นะครับเยอะแยะเนาะปัจจุบันนี้นะครับนักจิตวิทยาและนักจิตวิทยาปฏิบัติการต่างให้ความสำคัญกับการหยุดพักครับแม้ว่าคุณจะเดินเข้าเส้นตายทุกทีแล้วก็ตามเรื่องนี้อาจค้านความรู้สึกของคุณแต่
แต่การหยุดพักสัก 2-3 นาทีจะช่วยให้คุณไม่ต้องประสบปัญหาที่เหนื่อยล้าจากงานครับคล้ายกับการกดปุ่มรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ของคุณนั่นเองดังนั้นอย่าลืมว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าจงยับยั้งความปรารถนาในการมุ่งหางานต่อไปก่อนระงับนะครับยับยั้งระงับแป๊บนึงนะครับซึ่งมันเป็นการบีบคั้นให้เซลล์สมองที่กำลังล้าอยู่ของคุณต้องทำงานหนักคุณควรสร้างรูปแบบการผ่อนคลายแบบปลอดควันบุหรี่ตามฉบับของคุณเองครับดังเช่นเดียวกับกิจกรรมการสูบยาที่เป็นที่รู้จักของโฮมครับเช่นคุณอาจจะออกไปเดินเล่นสักครู่อ่านหนังสือก็ได้หรืออะไรก็ไม่รู้นะรหัสลับที่9กฎเพียงข้อเดียวคือไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆบนโลกครับอะไรที่คนหนึ่งสามารถประดิษฐ์ได้คนอื่นก็จะสามารถคิดค้นได้เหมือนกันครับเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้และคิดว่าคงไม่ถึงจุดหมายหรือแย่ไปกว่านั้นคือคุณคิดว่าคุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ปัจจัยอาจเป็นเพราะคุณไม่เก่งพอหรือไม่ได้มีภูมิหลังที่ดีพอหรือไม่มีเงินทุนพอขอให้คุณลองพิจารณาความจริงดังต่อไปนี้ครับข้อ 1 อาร์เธอร์ โคนันดอยนักประพันธ์วรรณกรรมแนวรหัสคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกไม่เคยลงเรียนวิชาการเขียนแต่อย่างใดครับเขาเรียนวิชาแพทยศาสตร์และศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหนังสือด้วยตนเองครับข้อ 2 แม้เขาจะมีพวกญาติอะไรที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้แต่โคนันดอยต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างขัดสนหรือเรียกได้ว่าอย่างยากจนข้นแค้นอยู่หลายปีครับและต้องดิ้นรนทำงานหนักเพื่อหาเงินให้พอเลี้ยงครอบครัวครับ 3. แม้โคนันดอยจะสร้างตัวละครที่เป็นนักสืบที่มีชื่อเสียงอมตะขึ้นมาครับแต่เขาไม่เคยประกอบอาชีพนักสืบนะเขาไม่เคยรับการแบบว่าอบรมด้านอาชญากรรมวิทยาหรืออะไรเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอะครับที่โฮมใช้ในการสืบสวนล้วนแล้วมาจากประสบการณ์ทางการแพทย์ของโคนันดอยครับแต่มันก็มีอิทธิพลต่อบรรดานักสืบและผู้บังคับใช้กฎหมายมาแล้วหลายยุคหลายสมัยครับข้อ 4 โฮมเป็นคนหยิ่งพยองจมูกไวและผอมแห้งจนเรียกได้ว่าผอมเกร็งอะไรแบบนี้ผอมมากแต่โคนันดอยกลับไม่ได้มีสายตาคมกริบไม่มีความเป็นนักสืบอยู่ในลักษณะท่าทางของเขาเลยครับไม่มีแม้แต่กิจวัตรอย่างนักไขคดียุคใหม่พึงมีเขาก็ไม่มีครับนักหนังสือพิมพ์ผู้หนึ่งได้ทบทวนความทรงจำเกี่ยวกับดอยในปีคศ1892ครับเขาเป็นชายอารมณ์ดีใจดีเป็นคนเรียบง่ายเขามีรูปร่างสูงใหญ่ไหล่กว้างเขามีผิวเข้มเพราะเขานิยมกีฬากลางแจ้งทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเทนนิสโบว์ลิ่งและคริกเก็ตกล่าวอีกในหนึ่งก็คือโฮมกับโคนันดอยแทบไม่มีอะไรเหมือนกันเลยทั้งด้านรูปร่างหน้าตาและอุปนิสัยใจคอแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ 5. หากคุณคิดว่าตนไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีชีวิตที่ดีในวัยเด็กนักแล้วก็จงคิดดูเสียใหม่พ่อของโคนันดอยเนี่ยติดสุราและตายในสถานบำบัดนะครับพี่และน้องของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กคนหนึ่งเสียตั้งแต่อายุยังไม่ครบขวบอีกคนหนึ่งเสียตอนแค่2 ปีครับนอกจากนี้ครอบครัวเขายังต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นบ่อยๆวนไปวนมาครับ 6. เมื่อโคนันดอยตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการเป็นนักเขียนเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนเป็นพิเศษแต่อย่างใดครับเขาเริ่มจากศูนย์เช่นเดียวกับหลายๆคนเขาเริ่มประพันธ์งานตั้งแต่การประกอบอาชีพแพทย์โดยใช้เวลาไม่กี่นาทีระหว่างรอตรวจคนไข้ในการเขียนข้อความไม่กี่บรรทัดอะไรเงี้ยในช่วงแรกที่เขาเป็นนักเขียนครับเขาได้รับจดหมายปฏิเสธจากบรรดานิตยสารชั้นนำในยุคนั้นครับปฏิเสธหมดเลยงานเขียนขนาดยาวเล่มแรกของเชอร์ล็อกโฮมส์ตอนแรงพยาบาทถูกปฏิเสธนะครับจากสำนักพิมพ์วารสารหลายแห่งในที่สุดวารสาร Beeston Christmas Annual จะซื้อในราคาเพียง$38ครับแม้แต่โฮมเองก็คงไม่อาจเดาได้ว่าคนอย่างโคนันดอยจะเขียนหนังสือแนวลึกลับสอบสวนสืบสวนได้ครับนั่นยังไม่นับว่างานเขียนของเขาได้สร้างปรากฏการณ์หนึ่งที่สั่นสะเทือนวงการวรรณกรรมโลกมาแล้วและยังคงเป็นที่นิยมมาจนถึงณปัจจุบันครับในรูปภาพที่ปรากฏนั้นโคนันดอยเป็นเพียงคนที่มีลักษณะเหมือนชายชาวลอนดอนวัยกลางคนรูปร่างอ้วนท้วนนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่19ครับก็คือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าจุดหมายปลายทางยังอีกไกลนะครับคุณอาจไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุผลว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ไงอย่างไรเพราะเหตุใดคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคงไม่มีทางจะไปถึงจุดหมายได้นะครับไม่ว่าจุดหมายของคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามเชื่อหรือไม่ว่าหากคนแปลกหน้าสักคนเดินเข้ามาทักคุณแล้วพิจารณาชีวิตคุณนะพวกเขาอาจเห็นด้วยกับคุณและเอ่ยว่ายอดไปเลยคุณต้องเปิดบริษัทกราฟิกดีไซน์ของตัวเองได้แน่แต่คุณเพิ่งจะอายุ25เองและยังคงทำงานที่ร้านแมคโดนัลด์คุณคงทำไม่ได้หรอกนะหรือคุณอาจจะอยากเป็นนักวาดการ์ตูนแต่บ้าไปแล้วแหละคุณก็ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยศิลปะเสียหน่อยใครจะรู้แล้วว่าคนแปลกหน้าอาจเอ่ยสิ่งเดียวกันกับที่อาร์เธอร์โคนันดอยโดนมาแล้วครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากว่าเขาเชื่อคนพวกนั้นเขาก็คงจะเป็นแค่แพทย์ชาวลอนดอนคนหนึ่งที่น่าเคารพนับถือและเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแต่ไร้ซึ่งความสุขเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมอาชีพอีกหลายคนครับรหัสลับที่10เริ่มให้เล็กครับโพ
ผมถือเป็นคติประจำของผมอย่างหนึ่งมานานแล้วว่าเล็กๆน้อยๆนั่นแหละสำคัญที่สุดเสมอเราได้เห็นแล้วว่าโฮมมีกลยุทธ์วิธีการสืบสวนชั้นเลิศนะครับด้วยการให้ผลแบบอุปนัยก็คือมักจะเริ่มจากหาหลักฐานเล็กๆน้อยๆก่อนเสมอครับเช่นเส้นได้กระดุมรอยเปื้อนบนกระดาษเป็นต้นเขาสืบจากสิ่งเล็กๆครับไปหาสิ่งใหญ่ๆโดยหาหลักฐานใหม่มาต่อยอดให้หลักฐานเดิมครับเขาเนี่ยแนะนำวัตสันในเรื่องจอมบงการใจทมิฬครับเมื่อโฮมเดินเข้ามาถึงที่เกิดเหตุครับเขามักจะคุกเข่าและมุ่งความสนใจไปยังบรรดานักสืบของสกอตแลนด์ยาร์ดที่นักสืบสกอตแลนด์ยาร์ดทั้งกลุ่มเนี่ยมองข้ามไปครับและหลักฐานที่เขาพบบ่อยย่อมนำไปสู่การไขคดีอาชญากรรมและจับตัวคนร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเขาไม่เคยมองหาร่องรอยสำคัญหรือหลักฐานชิ้นใหญ่ก่อนแต่เขาพอใจที่จะเริ่มสืบสวนจากคดีเล็กๆน้อยๆนะครับเราอาจจะเห็นหลักการข้อนี้ของเขาช่วงเปิดเรื่องตอนแล้วตอนเล่านะครับเมื่อโฮมได้พบกับบรรดาลูกค้าของเขาเป็นครั้งแรกเขามักจะเชื้อเชิญผู้มาเยือนให้เข้ามาในห้องรับแขกและบอกให้พวกเขาเล่าเรื่องของตนให้ฟังอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นครับบ่อยครั้งผู้อ่านอาจรู้สึกสับสนงุนงงเพราะคนอันดรอยนำเสนอข้อมูลมากมายซึ่งดูเหมือนจะไม่มีความสลักสำคัญเท่าใดนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาพวกเขาซึ่งอยู่ในฐานะผู้อ่านจะจับประเด็นของปัญหาได้ในที่สุดครับอย่างไรก็ดีดอยยังล้ำหน้าเราอยู่หลายก้าวเช่นในเรื่องคู่มั่นจำแรงซุดเทอร์เรนต์นะครับต้องการให้โฮมช่วยเธอหาคนรักที่หายไปอะไรแบบนี้นะครับเธอเล่าเรื่องราวยาวยืดนะครับซึ่งมีเนื้อหาแบบไม่น่าจะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดเลยนะจนวัตสันเนี่ยคู่หูของโฮมเนี่ยคิดในใจว่าข้าพเจ้าคาดคะเนอยู่ในใจตลอดเวลาที่หล่อนพูดเป็นต่อยหอยไม่ค่อยได้เรื่องนั้นน่ะเชอร์ล็อกโฮมคงรู้สึกเบื่อเต็มทนที่วัตสันคิดนะครับแต่ตรงกันข้ามเขากลับฟังหล่อนด้วยความเอาใจใส่เป็นที่สุดเท่านั้นยังไม่พอโฮมยังขยันขยอให้เธอเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเธอเล่าไปเรื่อยๆนะครับและอุทานออกมาเมื่อถึงจุดที่ว่าเรื่องของคุณทำให้ผมสนใจในที่สุดแน่นอนว่าในตอนท้ายรายละเอียดที่ดูเหมือนมันจะไม่สำคัญนั่นเองนะครับเป็นกุญแจในการไขคำตอบว่าคู่รักของเธออยู่ที่ใดครับการพิจารณาตามแนวทางการไขคดีแบบทีละเปาะของโฮมมีคุณประโยชน์มากครับข้อดีประการแรกคือเราแทบไม่ต้องรู้สึกกดดันเลยเพราะตามธรรมชาติแล้วงานเล็กๆน้อยๆมักจะทำให้สำเร็จเสร็จได้ค่อนข้างง่ายครับใช่ไหมนี่คือเหตุผลข้อหนึ่งที่โฮมมักได้เปรียบบรรดาตำรวจทั้งหลายด้วยความที่เขาต่างในจุดนี้นี่เองครับจึงทำให้เขาไม่สนใจจะไขคดีอย่างเสร็จรวดเร็วครับเพื่อแบบเร็วเพื่อที่จะเอาหน้าเอางานอะไรแบบนี้ครับหรือต้องการให้ตัวเองอยู่หน้าหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ครับหรือเพื่อได้รับความชมเชยจากผู้บังคับบัญชาเมื่อคุณให้ความสำคัญกับปัจจัยนี้แล้วก็ความกดดันในการต้องคลี่คลายคดีให้อย่างเสร็จรวดเร็วเนี่ยที่มักนำไปสู่การวิเคราะห์แบบสุกเอาเผากินนะครับและการมองข้ามเงื่อนงำสำคัญครับแต่แทนที่จะเดินไปยังสถานที่เกิดเหตุแล้วถามตัวเองว่าใครเป็นคนฆ่าโฮมกลับถามว่าสถานที่แห่งนี้บอกอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ้างเขาไม่ได้มาเพื่อไล่ล่าฆาตกรในทันทีแต่กลับเริ่มแยกส่วนสถานที่เกิดเหตุดูทีละนิดไม่ว่าจะเป็นพรมเก้าอี้อาวุธฆาตกรที่ใช้ซึ่งจะช่วยให้เขาหาเบาะแสและเขาเงื่อนมาได้อะไรแบบนี้นึกภาพไหมครับเราเนี่ยสามารถใช้ทัศนคติเดียวกันในการมุ่งไล่ตามเป้าหมายชีวิตของเราได้นะครับคุณเคยอาจได้ยินสุภาษิตโบราณว่าช้าๆได้พระเล่มงามในปัจจุบันที่ปรึกษาด้านธุรกิจและการใช้ชีวิตยังคงสอนให้เราใช้หลักการเดียวกันนี้ครับอันที่จริงปรัชญาการบริหารจัดการทั้งมวลต่างถือกำเนิดจากความคิดนี้ครับการจัดแบ่งโครงสร้างงานครับถูกนำมาใช้ในกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเป็นวิธีจำแนกและจัดแบ่งภารกิจการงานใหญ่นะครับออกเป็นหมวดที่เล็กลงอย่างละเป็นระเบียบแบบแผนเล็กๆน้อยๆครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นแผนภูมิองค์กรครับจัดขึ้นตามหน้าที่ที่ได้รับแบ่งส่วนออกมาจากงานโครงการขนาดใหญ่เป็นลำดับชั้นจนได้หน่วยย่อยเป็นบุคคลหรือแผนกซึ่งมีหน้าที่ต้องดำเนินให้เสร็จแล้วเสร็จตามกำหนดการอะไรเงี้ยครับวิธีนี้ทำให้รัฐบาลสามารถบริหารจัดการโครงสร้างที่มีความซับซ้อนอย่างมากให้ประสบความสำเร็จได้เช่นโครงสร้างเรือบรรทุกเครื่องเรือบินลำใหม่โครงการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับสกอตแลนด์ยาร์ดไว้วางใจให้โฮมเข้ามาช่วยทำคดีอยู่บ่อยครั้งเพราะนักสืบของกรมมักจะจมอยู่กับคำถามมากมายที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าอยู่เช่นใครเป็นคนก่ออาชญากรรมนี้เราจะจับอาชญากรอย่างไรการฆาตกรรมเกิดขึ้นไงพวกเขาเห็นเพียงป่าแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ลืมไปว่าป่าประกอบไปด้วยต้นไม้เยอะๆครับมองเยอะๆจงทำแบบเชอร์ล็อกโฮมนั่นคือการแยกทำทีละส่วนครับ
รหัสลับที่11ครับคุณเคยรู้สึกชงนหรือไม่ว่าเหตุใดเชอร์ล็อกโฮมส์จึงไม่เคยคิดที่จะทำงานแบบขึ้นตรงต่อสกอตแลนด์ยาร์ดและเป็นนักสืบของกรมไปให้รู้แล้วรู้รอดเสียเลยเราลองมาพิจารณาเรื่องนี้กันนะครับโดยจากสถิติความสำเร็จในการขี้คายนะครับคดีแล้วคดีเล่าเขาสามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของกรมได้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนครับแต่เขาก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยโฮมไม่ได้ต้องการผูกมัดตัวเองกับงานประจำคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณต้องเป็นผู้บังคับบัญชาของเขาต้องการทำงานที่บ้านมากกว่าครับต้องการกำหนดตารางงานการทำงานของตนเองเขาต้องการหาคดีเองนะครับโฮมเป็นยอดนักสืบที่ยิ่งใหญ่ครับแต่สิ่งสำคัญยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่มีความยิ่งใหญ่มากอีกด้วยโคนันดอยเองก็ทำในสิ่งเดียวกันด้วยการก้าวกระโดดจากสาขาแพทย์มาสู่สาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับก่อนที่จะเบนเข็มจบที่งานเขียนหนังสืออย่างไรก็ดีเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเขียนหนังสือธรรมดาเท่านั้นครับเพราะเขายังสร้างฐานะขึ้นมาแบบจนมีความเป็นอยู่อันสุขสบายเนื่องจากว่าเขาเป็นนักเขียนคนแรกๆครับที่สร้างตัวละครโฮมขึ้นมาในเวลานั้นนักเขียนส่วนใหญ่ก็มักจะประพันธ์งานเขียนที่มีเนื้อหาตอนจบและไม่มีเนื้อหาผูกพันกับตอนอื่นๆเปิดเรื่องหน่วงเรื่องแล้วก็ปิดเรื่องอยู่ในเล่มเดียวกันครับหรือไม่ก็เขียนเป็นตอนต่อเนื่องกันนะครับลงในนิตยสารอะไรแบบนี้งานประพันธ์ขนาดยาวแบ่งเป็นตอนซึ่งในแต่ละสัปดาห์จะจบด้วยการทิ้งท้ายเพื่อจูงใจให้ผู้อ่านซื้อนิตยสารฉบับหน้าเพราะต้องการจะทราบเหตุการณ์ในตอนต่อไปแต่คนAndroidกลับเกิดความคิดดีๆขึ้นมาครับเหตุใดเขาจึงไม่สร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งปรากฏภายในเรื่องทุกๆเรื่องเลยครับทุกๆตอนอะไรแบบเนี้ยและแต่ละตอนก็จะมีปริศนาให้แก้ไม่ซ้ำกันอันเป็นแก่การผสมผสานงานประพันธ์นะครับที่มีเนื้อหาจบในตอนเข้ากับงานประพันธ์ที่มีลักษณะแบบเป็นตอนต่อเนื่องอะไรแบบเนี้ยเขาก็ประสบความสำเร็จในทันทีครับชาวลอนดอนในสมัยวิกตอเรียต่างติดอกติดใจตัวละครนักสืบผู้มีความแปลกประหลาดผู้นี้หากคุณลองเปลี่ยนช่องรายการเคเบิลทีวีไปเรื่อยๆนะครับคุณอาจจะพบตัวอย่างของคนที่สร้างรายได้ในรายการนะครับที่แบบหาเลี้ยงชีพตัวเองได้เป็นอย่างดีบางครั้งก็ได้ดีมากไปเสียด้วยครับพวกเขาทำงานที่คุณหาไม่พบในคู่มือการแนะนำนะครับในการเลือกงานเล่มใดเลยเช่นรายการคู่หูยอดนักเก็บตลอดอเมริกาอะไรแบบนี้นะครับชาย2คนได้เดินตลอดไปทั่วประเทศครับไปหากองขยะของชาวบ้าน ซึ่งมีสมบัติและของมีค่ามากมายซ่อนอยู่พวกเขาจะซื้อกระป๋องที่ขึ้นสนิมขึ้นมานะครับชิ้นส่วนรถเก่าๆและจักรยานที่พังแล้วจากนั้นก็ตกแต่งเสียใหม่บ่อยครั้งที่พวกเขาได้กำไรอย่างงามจากการขายของเหล่านี้นอกจากนี้ยังมีรายการแบบงานสกปรกทางช่อง Discovery Channel อีกโดยไมค์นะครับผู้ดำเนินรายการและกลายเป็นมหาเศรษฐีด้วยการติดตามดูชีวิตของบรรดาผู้ประกอบธุรกิจที่สกปรกมอมแมมและเนื้อตัวเหม็นหึ่งพวกเขาเหล่านั้นหาเลี้ยงชีพด้วยกันพวกเขาต้องเก็บซากสัตว์ที่ถูกแบบรถทับตายครับท่านผู้ชมบ้างก็เลี้ยงหนอนบางคนต้องแซะเก็บยางหมักฝรั่งจากรองเท้าหรือแปรรูปกากน้ำมันเพื่อนำมาใช้ใหม่หรือแม้แต่เก็บอาเจียนของนกเขาแมวครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์จะเรียกร้องให้คุณลาออกจากงานประจำเพื่อมุ่งหน้าไปหางานที่แปลกประหลาดนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยยังเห็นว่างานประจำเนี่ยไม่เพียงแต่สร้างรายได้นะและแม้จะอยู่ในโลกใบเดิมใบเดียวกันแต่คุณก็ยังมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับและวิถีทางอันมากมายหลากหลายในการใช้เวลาแห่งการทำงานที่มีอยู่8ชั่วโมงครับความสามารถที่มีความพิเศษของคุณอาจจะพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ไปถึงครับกุญแจความสำคัญคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณสามารถหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นอะไรก็ได้ซึ่งมันต้องมีความเป็นที่หนึ่งเช่นเดียวกันกับเชอร์ล็อกโฮมส์ครับรหัสลับที่12เข้าถึงปัญหาด้วยจิตใจอันว่างเปล่าครับทีมฟุตบอลที่ใครๆก็สามารถทายการเล่นได้ถูกต้องนะครับคงจะหวังชนะได้ยากเพราะคู่ต่อสู้ย่อมเดาทางได้นะครับแผนการเล่นของพวกเขาได้ง่ายนะครับผู้กำกับที่สร้างภาพยนตร์ด้วยโครงเรื่องซ้ำๆซากๆที่ผู้ชมสามารถเดาเรื่องได้ตั้งแต่ต้นจนจบได้เนี่ยก็คงไม่มีวันได้รางวัลออสการ์ครับเพราะผู้ชมเนี่ยทุกคนรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะจบอย่างไรตั้งแต่เริ่มนะครับทุกวันนี้ใครๆก็บอกว่าหากเราอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้านธุรกิจกีฬาศิลปกรรมเราต้องมีคุณลักษณะที่ใครๆก็ทายไม่ถูกกล่าวก็คือต้องแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเป็นหนึ่งเดียวและต้องกล้านะครับซึ่งมันก็จริงนะแต่ก็มีคำกล่าวที่ขัดแย้งกันอยู่ครับท่านผู้ชมนั่นคือกุญแจที่จะนำไปสู่ความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครและเป็นหนึ่งเดียวก็คือการใช้วิธีการที่ทายได้ง่ายๆและมีระเบียบแบบแผนที่สุดในการก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางครับปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โฮมประสบความสำเร็จอย่างล้นเหลือคือเขามักจะเริ่มลงมือแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการเดียวกันเสมอครับโฮมจะเริ่มทำคดีด้วยจิตใจอันว่างเปล่าและเปิดกว้างครับกล่าวคือเขาจะเริ่มทำคดีโดยไม่มีอคติใดๆไม่มีการไต่ตองไว้ล่วงหน้าว่าใครเป็นใครคือผู้กระทำผิดหรือใครจะเป็นผู้บริสุทธิ์ครับไม่มีใครโน้มเอียงไปหาผลลัพธ์ที่อยากจะเป็นโฮมรู้สึกสนุกกับความคลุมเครือครับความไม่แน่นอนและความรู้สึกผิดคาดเขาจะยิ่งสนุกนะครับเมื่อจู่ๆคดีหักมุมจนทำให้เขากลับไปสู่ความมืดอีกครั้ง
สนุกมากแน่นอนว่าการเข้าถึงปัญหาด้วยจิตใจอันว่างเปล่าของโฮมได้รับอิทธิพลจากการฝึกฝนทางการแพทย์นะครับของโคนันดอยขณะที่โคนันดอยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระนะครับซึ่งเป็นสถานที่ฝึกกระบวนการวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมครับนักวิทยาศาสตร์ผู้หนึ่งช่วงต้นศตวรรษที่20เคยเปิดเผยว่ากระบวนวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั้นเน้นย้ำให้นักเรียนแพทย์เข้าถึงปัญหาด้วยจิตใจอันว่างเปล่านักเรียนผู้นั้นต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างที่ปรากฏและต้องไม่พอใจแค่การแก้ปัญหาแค่ครึ่งๆกลางๆครับนอกจากนี้เมื่อได้พบคำตอบแล้วเขาต้องตามคำตอบนั้นไปยังที่ใดก็ตามที่มันพาไปครับโคนันดอยกำหนดให้โฮมยึดติดกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากครับมากเสียจนบางครั้งผู้อ่านอาจคาดเดาโครงสร้างที่สนุกสนานของเรื่องได้ทุกตอนเลยก็ได้นะครับเขาใช้วิธีที่เป็นระบบวิธีนี้แบบเนี้ยครั้งแล้วครั้งเล่าครับคล้ายกับการกดแม่พิมพ์คุกกี้ลงบนแป้งที่นวดแล้วนะครับคุณควรอ่านเรื่องเชอร์ล็อกโฮมแล้วลองดูว่าคุณจะพบรูปแบบโครงสร้างดังกล่าวนี้หรือไม่ครับข้อ1ครับโฮมต้อนรับลูกค้าในสำนักงานของเขาแล้วขอให้ลูกค้าเล่าปัญหาให้ข้อมูลอย่างให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับข้อ2โฮมนั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจและจะขัดจังหวะเพียงเพื่อถามคำถามที่ทำให้เรื่องเกิดความกระจ่างขึ้นเท่านั้นครับเขาจะประเมินและแสดงความคิดเห็นต่อตัวลูกค้าเพียงเล็กน้อยครับข้อ3เมื่อลูกค้าเล่าจบแล้วโฮมจึงค่อยตัดสินใจว่าจะรับทำคดีหรือไม่โดยมีข้อมูลที่ได้ฟังมาประกอบการตัดสินใจครับโชคดีเป็นของคนอ่านครับที่เขามักรับทำคดีเกือบทุกคดี จะว่าไปแล้วการที่เจ้าของคดีปริศนามาพบกับโฮมนั้นก็ไม่ต่างจากการที่คนไข้มาพบนายแพทย์ครับและก็เป็นเช่นเดียวกันกับนายแพทย์ทั่วไปนะครับโฮมเนี่ยไม่ได้ตัดสินคนไข้ของเขาครับไม่ว่าเขาจะได้กระทำการสิ่งใดไปจนทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากนี้ครับการตัดสินพวกเขาจะมีประโยชน์อันใดนอกจากลังแต่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกต่อต้านและไม่ให้ความร่วมมือนะครับหรือให้ความร่วมมือน้อยลงสิ่งสำคัญคือการมุ่งเน้นความสนใจไปที่ข้อมูลเพื่อหาวิธีแก้ไขเยียวยาที่เหมาะสมครับก่อนที่นักบินจะนำเครื่องบินขึ้นฟ้าพวกเขาต้องเดินสำรวจไปรอบๆเครื่องบินและตรวจสอบระบบต่างๆของเครื่องบินอย่างเต็มที่ก่อนครับรูปแบบเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งเสียก่อนและการตรวจสอบก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับไม่งั้นก็โอ้โหถ้าเลิกตรวจสอบเมื่อไหร่ผมว่ามีร่วงนะครับเพราะเป็นวิธีที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าระบบต่างๆของเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับโฮมฉลาดพอที่จะตระหนักได้ว่าการประสบความสำเร็จในฐานะผู้ประกอบธุรกิจที่อยู่นอกแบบแผนหรือก็คือนักสืบแบบที่เป็นที่ปรึกษาคนเดียวอะไรเงี้ยครับนะคนเดียวอินดี้นะครับเขาจำเป็นต้องใช้แผนปฏิบัติการที่รัดกุมและไต่ตองมาโดยละเอียดแล้วแบบเดียวกันนี้นะครับน่าแปลกที่การเข้าถึงปัญหาตามแผนทีละขั้นตอนนะครับได้มอบรากฐานอันมั่นคงให้แก่เขาครับซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาสามารถนำความคิดที่แปลกใหม่สุดขั้วนะครับเกี่ยวกับการขี้คายคดีอาชญากรรมเนี่ยมาปฏิบัติใช้และทดสอบผลได้ทันทีครับไม่ว่าพฤติกรรมตามไล่ล่าหาตัวฆาตกรอะไรแบบนี้จะแหวกแนวนิดนึงนะครับแต่เขาก็ไม่เคยทะเลถลายออกนอกแผนนะการตระเตรียมตนเองให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาส่วนที่สำคัญที่สุดของกระบวนการแก้ปัญหาจงอย่าบุ่มบ่ามทำอะไรจนกว่าคุณจะทำใจให้เป็นกลางด้วยจิตใจอันว่างเปล่าตามอย่างโฮมให้ได้เสียก่อนจงเดินเข้าไปด้วยจิตใจที่เปิดกว้างแล้วคุณก็จะพร้อมรับข้อเท็จจริงที่เข้ามาหาใช่อารมณ์